สวัสดีครับพบกับช่อง AN อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับมาเปิดกล่องรีวิวกันเลยครับเป็นอุปกรณ์จำเป็นนะครับที่ท่านที่คิดจะซ่อมรถด้วยตัวเองนะครับหรือว่าทำอะไรก็แก๊กๆนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ควรพลาดเลยครับกับสิ่งนี้นะนั่นก็คือเจ้าแม่แรงจระเข้นะครับมันต่างจากแม่แรงธรรมดาตรงไหนนะครับไม่ต่างจากแม่แรงที่หมุนๆนะครับที่เขาแถมมากับรถอันนั้นยกแทบไม่ไหวครับมันเหนื่อยมากกว่ามันจะหมุนขึ้นได้แต่ละทีนะฮะแต่ละล้อเนี่ยโอ้อ้วกครับนะซึ่งถ้าเราทำงานเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องการความรวดเร็วนะครับตัวนี้นะครับรับได้ 2.5 ตันนะก็สำหรับรถทั่วไปนะครับรถกระบะรถSUV อะไรพวกนี้ได้สบายเลยครับและตัวนี้เนี่ยระดับเนี่ยนะครับค่อนข้างเตี้ยเลยนะครับเพราะฉะนั้นสอดเข้าใต้รถเก่งได้สบายครับตัวนี้นะครับนะก็เปิดมาก็จะไม่มีอะไรมากครับก็เป็นแม่แรงตัวหนึ่งกับคู่มือนะตัวนี้ใช้งานได้ทนครับทนนานมากผมใช้มาตั้งนานเลยยังไม่พังเลยนะครับอาจจะมีรั่วๆซึมๆนิดๆนะครับก็รั่วมันก็ทำให้น้ำมันมันหายไปนะครับเราก็เติมน้ำมันได้นะครับนี่นะครับออกมาเปิดออกมาก็จะหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับเหล็กค่อนข้างหนาเลยครับตัวนี้นะครับนะแต่ถ้าขึ้นผิดตำแหน่งนะครับจะบอกว่าอย่างนี้ครับแม่แรงเนี่ยถ้าเราใช้ขึ้นถูกตำแหน่งเสมอนะครับมันขึ้นระดับขึ้นตำแหน่งตรงๆนะครับไม่มีแรงเฉือนแรงดันด้านข้างนะครับมันแม่แรงมันก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราขึ้นแบบสมมุติขึ้นปีกนกนะครับขึ้นปีกนกแล้วมันเอียงมากนะครับในกรณีที่ปีกนกเราเอียงมากพอขึ้นปั๊บแรงมันก็จะมากดนะครับมันไม่กดลงตรงๆนะครับแต่มันจะกดแบบเฉียงนะครับพอกดแบบเฉียงปั๊บมันจะทำให้เหล็กตัวด้านข้างเนี่ยนะครับงอได้นะเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะครับพยายามขึ้นตำแหน่งที่มันตรงๆนะครับอาจจะขึ้นยากนิดขึ้นสอดมือยากอะไรพวกนั้นนะครับหรือว่าต้องขึ้นยาวขึ้นนานอะไรประมาณนั้นแต่ก็ต้องใช้อย่างนี้ใช้อย่างนั้นนะครับพยายามอย่าขึ้นตำแหน่งที่มันเบี้ยวนะครับและอีกอย่างนะครับตำแหน่งที่มันเอียงนะครับลาดเอียงมีสิทธิ์สูงที่มันจะหลุดนะครับหลุดแล้วก็เป็นอันตรายกับเราได้นะครับในกรณีที่ถอดล้อแล้วนะครับแล้วก็ถอดล้อเสร็จแล้วเนี่ยต้องหาตัวค้ำไว้ด้วยนะครับตัวค้ำอีกตัวนะครับไม่งั้นมันจะอาจจะเป็นอันตรายต่อท่านได้นะครับเราก็ขึ้นเอาแม่แรงแค่ขึ้นนะครับแค่ขึ้นให้มันยกขึ้นแค่นั้นนะครับอย่าเอาแม่แรงค้ำไว้ตลอดนะครับเพราะอย่าไปเชื่อใจอะไรมันมากครับโอกาสที่มันจะรั่วหรือหลุดหรือซีนแตกระเบิดทันกลางคันอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอันตรายครับจะต้องหา3ขาอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวช่วยยกเป็นตัวค้ำเอาไว้นะครับถึงจะทำงานได้ปลอดภัยถ้าเราไม่ประมาทเนี่ยนะครับมันก็ดีกับชีวิตและทรัพย์สินของเราด้วยนะครับบางทีหล่นใส่อะไรพวกนี้ครับอาจจะถึงขั้นขาหักเลยนะครับอันตรายนะครับพยายามค้ำให้มากกว่า1จุดนะครับก็เช่นว่าขึ้นยกท้ายนะครับพยายามเอา3ขา2ตัวนะครับค้ำเอาไว้เลยค้ำตรงเผาท้ายเอาไว้นะครับเผื่อว่าแล้วก็ขึ้นแม่แรงค้างเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าตัวใดตัวหนึ่งมันล้มนะครับก็ยังมีตัวหนึ่งคอยค้ำเอาไว้ได้นะครับพยายามทำงานให้ปลอดภัยเซฟตี้เอาไว้ที่ดีที่สุดเลยนะครับเนี่ยขึ้นได้สุดๆเลยนะครับเกือบ40 เซนแต่ไม่ควรขึ้นสุดถึงขนาดนี้นะครับถ้าจะขึ้นอย่างนี้นะครับผมแนะนำว่าหาไม้รองดีกว่าครับเอาไม้รองเอาไม้รองแล้วก็จะลองที่ตัวแป้นด้านบนก็ได้นะครับแต่ว่าอันตรายนิดนึงหรือจะลองหาไม้รองตัวจระเข้เลยก็ได้นะครับแต่ทางที่ดีเนี่ยหาไม้รองตัวจระเข้ดีกว่าครับแต่ส่วนมากมันจะหายากครับเพราะมันจะต้องเป็นไม้ชิ้นใหญ่ส่วนมากจะหาไม้ชิ้นเล็กๆได้นะครับก็ลองตรงแป้นมันได้นะครับ
นี่นะครับยกขึ้นพวดเลยนะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงก็ชอบก็ลองไปหากันดูเลยนะครับขอบคุณครับ